วันนี้ตลอดเลยเรากินเยอะแล้วมั้ยกินอาหารแล้วอาหารเนี่ยอาหารอ้อยไปไหน อีกแล้ววันนี้ก็เป็นตอนเช้าตื่นมายังไม่ได้หวีผมเลย คือเห็นโทรศัพท์ก็เล่นกันแล้วแหละดีแม่ไม่เอาไปไม่เอาโทรศัพท์ของฉันไปก็ดีก็ไม่ดีหรอกมันไม่ได้เล่นถ่ายของมันนี่ไปแล้วนะ